ในโลกของเทคสตาร์ทอัพมีหนึ่งในอินดัสทรีที่กำลังจะกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้เทคอื่นๆนั่นก็คือฟู้ดเทคและศูนย์กลางของคลื่นลูกนี้อาจอยู่ที่ประเทศไทยแต่ก่อนที่เราจะมองไปไกลถึงการแข่งขันในระดับภูมิภาคหรือระดับโลกสิ่งแรกสำคัญที่สุดคือการกลับมามองตัวเองว่าข้อได้เปรียบของฟู้ดเทคในไทยคืออะไรโอกาสของเราอยู่ตรงไหนซึ่งไทยไม่ได้มีดีแค่เรื่องทรัพยากรแต่มันคือการผสมผสานของ3องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เราโดดเด่นSo with Thailand being the kitchen of the world, every kitchen needs a good remodeling to help bring them into solutions for the next generation of food production. So around our strengths, it sits around a large population that's willing to try new products and ingredients, open to trying such products as like cultured meat or other health promoting foods. We have an abundance of raw materials and ingredients that we can leverage to produce those foods. The world-class manufacturing capabilities we have with over 9,000 food processors here, supplying products globally to every corner of the planet. And over the last 10 years, 15 years, we have been doing a great job of developing the startup ecosystem here, helping grow that homegrown startups to produce more and better products for the general population. แน่นอนว่าการที่ไทยมีพื้นฐานในประเทศที่ดีคือข้อได้เปรียบแต่สิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างก่อนไปแข่งขันในระดับโลกคือต้องรู้ว่าตอนนี้เทรนด์โลกฟู้ดเทคมันกำลังจะไปในทางไหน The top trends I see impacting the Thai food tech ecosystem over the next 5 years will be regenerative agriculture, which is the practices of looking at biodiversity, reducing chemical use, and revitalizing the soil of the crops we grow. The second one I see for the potential for the Thai agricultural and food system is around the aging population. This will change the type of foods people consume. They will also need foods that are more energy dense, high in micronutrients that actually taste good and can deliver that nutritional need of said aging populations. And the third trend will be around utilizing foods to help treat non-communicable disease. So these are also looking at the pharmaceutical trends, such as like GLP-1 inhibitors, such as Ozempic, which has been taking quite a big bite out of the US market already around changing the way people eat because they want to reduce their obesity. And this has also been a trend for new product development where you're seeing Nestle launching whole product chains around protein-dense, high-fiber products that can help offset those foods and improve the quality of the food people are consuming. เมื่อมองเห็นเทรนด์ใหม่แล้วคำถามคือเราจะไปแข่งในตลาดนี้ได้ยังไงคำตอบไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่อยู่ที่ความร่วมมือเริ่มจากฝั่งสตาร์ทอัพนี่คือสิ่งที่อีโคซิสเต็มมองหาในตัวคุณสิ่งที่นักลงทุนมองหานะแน่นอนที่สุดน่าจะ1มองหาสตาร์ทอัพที่มีโคฟาวเดอร์ที่เข้มแข็งอันนี้สำคัญมากๆนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโตแต่คุณโคฟาวเดอร์เนี่ยไม่ได้เข้มแข็งหรือไม่ได้มองทิศทางเดียวกันเนี่ยโอกาสที่ช่วงโตจะมีการเบรกต่างๆได้ง่ายมากเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Food for Future Ingredient ใหม่ๆหรือว่าเป็นเรื่อง Functional Food หรือว่าเป็น Food for Health and Wellness สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญฉะนั้นเทรนด์ธุรกิจของคุณเนี่ยจะต้องตอบโจทย์เวลาตอบโจทย์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะตอบโจทย์เฉพาะในเมืองไทยนะมันต้องเป็น global trend ที่ตอบโจทย์ในเวทีโลกด้วยตัวที่3นะที่มองก็คือพูดง่ายๆตัวพิเศษของคุณเนี่ยจะต้องมี traction ที่ทดลองแล้วว่ามันสามารถทำได้จริงเพราะว่าแค่ไอเดียกับโมเดลต่างๆแต่ยังไม่เคยทำธุรกิจจริงยังไม่เคยได้first dollarเลยเนี่ยนักลงทุนแน่นอนที่สุดไม่น่าจะลงทุนสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราอยากให้สตาร์ทอัพทุกคนตั้งใจและมองที่เรื่องของ Good Governance เพราะว่าการเป็น Good Governance เนี่ยเพราะเป็นสิ่งที่ทั่วโลกมองถึงเรื่องของการลงทุนถ้าลงทุนกับคนที่มี Good Governance แน่นอนสุดความสบายใจของนักลงทุนจะมีมากยิ่งขึ้นสตาร์ทอัพเนี่ยคุณอาจจะพลาดแต่คุณต้องลุกให้ไวฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยก็จะมองสตาร์ทอัพในแง่นี้เหมือนกันว่าถ้าคุณเกิดข้อผิดพลาดแล้วคุณจะสามารถ recovery หรือว่า resilient ในการปรับธุรกิจให้สอดรับหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่พี่เชื่อว่านักลงทุนน่าจะมองอยู่ในสิ่งนี้ We need to also look at how we can add more value to those commodities, get outside of the commodity trap. So create value from the raw materials we have
And this can also be done through leveraging the strengths of the startups. So we need to accelerate our startup growth here in Thailand, and this can be partially achieved by bringing more foreign talent into the country to work with Thai entrepreneurs and train them so they can go on and become unicorns and create their own startups as well. And as we grow from scaling domestically to internationally, we need a more abundant talent pool of people with expertise to grow from 1 to 1,000 with that experience of growing a startup internationally and entering new markets. กลุ่มของอาหารที่เป็นเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยสำนักงานให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากนะกลไกของสำนักงานเนี่ยเรามีกลไกที่เรียกว่า 4G คือ Groom, Grant, Growth และ Global ฉะนั้นจะเห็นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ grooming การให้ความรู้การอบรมการ grant การให้เงินทุนนะแล้วก็เรื่องของการทำเป็น growth เรื่อง accelerator โปรแกรมเหมือนอย่างที่ทำ SpaceX หรือว่าทำ Thai Kitchen เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สร้างการเติบโตเพื่อส่งไปสู่ G สุดท้ายคือ G Global ก็คือสามารถเอาสินค้าผลิตภัณฑ์บริการของสายฟู้ดเทคทั้งหมดนะออกสู่ตลาดเวทีโลกได้ฉะนั้นตัวของสำนักงานเนี่ยเรามองนะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนอกเหนือจากที่เรามีก็คือเงินทุนตัว granting เนี่ยสำนักงานเนี่ยมีเงินทุนให้สำหรับตัว SME Startup แล้วก็ Social Enterprise ที่ทำทางด้านเศรษฐกิจของอาหารซึ่ง sizing ของเม็ดเงินนะก็คือพูดง่ายๆ 1.5 ล้านบาทกับ 5 ล้านบาทฉะนั้นถ้า Startup สนใจนะแล้วก็มีความต้องการนะสำนักงานเราก็ยินดีที่การสนับสนุนนอกเหนือจากนี้เรายังมีเรื่องของ SpaceX ที่เป็น International Accelerator Program นะที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยไทยยูเนียนแล้วก็ไทยเบฟนะแล้วก็มี Nestle เข้ามาร่วมด้วยซึ่งก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่รับทั้งสตาร์ทอัพทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงเรามี Thai Kitchen ในการบ่มเพาะหรือการเร่งสร้างให้เติบโตสำหรับตัวสตาร์ทอัพหรือ SME ไทยด้านสายของอาหารค่ะถ้าคิดสนใจด้านนี้นะคิดไม่ผิดและขอให้คิดแล้วลงมือทำเพราะหลายคนมีไอเดียดีมากนะแต่ไม่กล้าที่จะลงมือทำเมื่อไหร่ที่คุณมีไอเดียดีคุณอยากทำธุรกิจ NA จะช่วยคุณตั้งแต่แนะนำเรื่องการจดทะเบียนบริษัทเรื่องของการเข้าสู่แหล่งเงินทุนและเรื่องของการเชื่อมโยงตลาดฉะนั้นขอให้มีความคิดที่คุณอยากทำก่อนและอยากลงจริงมาติดต่อได้เลยค่ะเราพร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงและช่วยให้น้องๆเหล่านี้เติบโตเป็นสตาร์ทอัพที่เข้มแข็งได้ในอนาคตค่ะ